พี่สาวนะครับยายพินยูทูบเบอร์นะคนเด้ตัวดำๆนะครับผมแน่มาจ้าเอ๋สวัสดีครับไปซื้อตั๋วกันดิค่าเข้าเท่าไหร่ไปเที่ยวสวนสัตว์ซื้อบัตรเด็กได้ไหมครับซื้อตรงนี้เลยปะอ๋อนี่ไง9091นะครับ90 91นะครับ90 91 91 90มา2คนเราปะละชักชวนกันไปชักชวนละกันไปไอพี่ละเดินนำหน้าส่วนน้องยาละเตินตามพี่ไปแล้วไปเที่ยวสวนสัตว์กันสมมุติว่าเราอายุสักประมาณ11 12อะแล้วหนีพ่อกับแม่มาเที่ยวไงเราต้องสมมุติอย่างนั้นครับผมแน่บัตรผู้ใหญ่30เด็กโต20เด็กเล็ก10 บาททางเข้าอันนี้เข้าประตูหลังนะมันจะมีประตูหน้าประตูหลังจ้ะนี่เราเข้าประตูหลังปะมีประตูหน้ากับประตูหลังนะครับท่านผู้ชมผู้ใหญ่30นะครับบัตรเด็กโต20เด็กเดี๋ยวพาไปเที่ยวสัตว์ดูสัตว์มีตัวอะไรมั่งไม่รู้เดี๋ยวต้องไอ้นี่ไงเคยไปเที่ยวเขาดินมันจะต้องมีเพลงนะเที่ยวเขาดินช่างสุขจริงเดี่ยวดูลิงวิ่งไล่กันบางตัวห่างสั้นแล้วบางตัวห่างยาวใช่หรือเปล่าจำได้ไหมจำได้ป่ะเพลงเนี้ยผมจำไม่ได้เลยอย่าพินจำได้แม่นกว่าเที่ยวเดินไปอยู่ตั้งนานพอถึงสะพานแลเห็นฝูงปลาตัวมันช่างโตนักหนาว่ายไปมาหน้าเอ็นดูน่ะใส่เสื้อแขนยาวเลยอันนี้มีเรือเป็ดเรือเป็ดเรือห่านเรือเป็ดแต่เราไม่ลงไปเล่นหรอกเพราะว่าเราคงไม่มีแรงเสียเวลาถ่ายไอ้นี่เพราะว่าเรายังมีที่ไปอีกเยอะปะมีเรือเป็ดมีรถแต่ขอบอกเลยใครมีลูกมีหลานน่าพามานะจ๊ะเคยมาครั้งสุดท้ายตั้งแต่30 กว่าปีที่แล้วอ่ะยังไม่มีลูกอ่ะจ้ะเดี๋ยวพาเดินดูเนาะว่ามีตัวอะไรมั่งมีรถไฟด้วยนะรถไฟให้เด็กนั่งสถานีรถไฟเดี๋ยวพาไปดูอันนี้บ่ออะไรล่ะอันนี้บ่อปลาคราฟเจ๊ว่าปลาอะไรนิสัยดีที่สุดปลาอะไรนิสัยดีที่สุดมาทายปัญหาปลาคราฟปลาอะไรนิสัยไม่ดีปลาอะไรนิสัยไม่ดีปลาเลวไม่ใช่ปลาหัวแกสิปลาหัวแกถ้าปลาหัวแกนี่นิสัยไม่ดีแต่เอ๋นี่รับบุญไม่ทันเลยมาจะเอ๋มันตายหรือเปล่าวะด่านแรกคือมองหาบอกจะเอ๋งูไม่มีที่ไหนได้พอก้มไปมันจะกัดหน้าเราไม่เนี่ยใครจะบอกจะไปมองไกลเกินไปจะไม่เห็นอะไรดูนี่เหมือนกองผ้าคีริ้วเลยเนาะพี่จะเอ๋มันมัน2 ตัวถึงว่ามันกองใหญ่กันนู้นอ่ะอันนี้กองละตัวตรงนี้มัน2 ตัวหรือเปล่าครับกองละตัวอันนู้น2 ตัวยาวอันนี้มันใหญ่แล้วพี่เอกอันนี้ตัวนาคเพราะนาคมีเยอะนาคมีหลายตัวน่ารักนะเนี่ยพอได้ยินเสียงเพลงกระดุกกระดิกมาดูนาคเล่นน้ำจะกระดุกจะกระดิกนาคเล่นน้ำไปจะกระดุกไปเดินไปดูตรงอื่นกันที่มีอะไรอีกเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนี่บ่อเต่านี่มองไม่เห็นเนาะโอ้ยนู่นไงเต่าอยู่ข้างในอย่างกองหินนู่นน่ะอยู่กับเด็กไปเล่นเต่าบ่อเต่านี่สามารถน้ำเด็กเข้าไปได้ผมรู้ว่าโขดหินเต่าทั้งนั้นเลยเต่าทั้งนั้นนู่นก็มีเต่าใหญ่อยู่ข้างบนนู่นน่ะอันนี้เต่าน่าจะเป็นเต่าเมืองนอกเต่าใหญ่มาเต่าประเทศพระเจ้าแห่งความไอ้นี่นะโชคลาภนะยายพินคิดว่าถ้าเกิดได้เจอเต่าแล้วจะมีโชคแสดงว่าเราจะมีโชคนะจริงถ้าเกิดเจอเต่าอ่ะจะมีโชคยายพินคิดว่าคนหนึ่งเขาคิดเขาถือเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ยายพินถือว่าเต่าคือสัตว์ที่นำโชคลาภถ้าได้เจอโอ้เราก็มีลาภเยอะแสดงว่าเราจะรวยเฮงแน่เลยพี่เราไหลมาเทมาเป็นกองหินเต่าทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมความเชื่อของแต่ละคนบางทีก็มีไม่เหมือนกันนะแต่ว่ายายพินความเชื่อของยายพินถ้าได้เจอเต่าคือโชคดีทีนี้ที่จำหน่ายตั๋วรถไฟผู้ใหญ่20เด็ก10 บาทคนก็เยอะอยู่นะสำหรับปีใหม่เพื่อนๆไม่รู้จะไปไหนกันนะจ๊ะมีผักขายกำละ20 บาทเพื่อให้อาหารเต่าหับ
เต่ามีหลายอย่าง เต่าแก้มแดงและอันนี้แพะ ดูเต่าแล้วก็มาดูแพะรับบาปกันนะครับ มากำลังอีแพะกำลังแบะแบะทั้งมาทั้งแพะมันร้องยังไงไม่รู้ร้องไม่ได้เดี๋ยวบาป ลูกแพะน่ารักโน่ลูกแพะ มากระร้องฮีฮีแพะแล้วก็ร้องแบะแบะทั้งมาทั้งแพะมาร้องแบะแบะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูลูกแพะครับ แพะกับแกะหน้าตาเหมือนกันแยกแยะไม่ได้เลยไอ้ไหนแพะอันไหนแกะโบราณบอกว่าโอ้ยนี่อีนี่แกะแกะแกะอันนี้แพะอันนี้แกะมีสัตว์เยอะนะมีเสือสิงห์กระทิงแรดด้วยเดี๋ยวจะพาไปดูแต่ขอพาดูแกะก่อนแกะ มาเจอแกะมีอยู่ช่วงหนึ่งเคยสับสนระหว่างแพะกับแกะ ถ้าวางถ้า อันนี้คือ อันนี้แกะ แกะเขาจะมีขนเยอะก็ตั้งแต่นั้นก็เลยจำว่าอ๋อแกะมันจะขน แกะ เยอะ ขนเยอะ มีเสือไหมครับพี่วิน ทำไมอะ ที่นี่มีไหม มี อ๋อนึกว่าไม่มี น่าจะมีให้นั่งอ่ะ ผมเกิดปีเสือกับปีขาด มีปะเดี๋ยวพาไปดูเสือกัน อันนี้คือบ่ออะไรเนี่ย สถานที่จัดงาน อ๋อซูไงบ้านที่ไอ้ไม้กับซูอยู่อ่ะจำได้ไหม แล้วตอนนี้เขาอยู่ ไปแล้วไง ไม้กับซูที่ดังๆอ่ะที่เล่นละครลิงลพบุรีเมื่อก่อนเนี่ยนี่บ้านไม้กับซูไง ใช่เคยได้ยินเคยดูตอนนั้นดูข่าวไม้ซูซู ไม่เหม็นนะไม่มีกลิ่นเหม็นเนาะถือว่าสะอาดเนาะสวนหย่อมน่าเดินเที่ยวนะร่มรื่นมากเลยสามารถพาเด็กเล็กมาดูได้เลยจ้ะ